ไข่เจียวหมูกรอบไข่ดาวหมู กัน ครั วั บ นเนี้ย ได้กล่อง จ้างให้ทุกคน กล่อง30ครับ ทอดไก่ทอด เอา ใช่ บาง ไหม เกล็ดด้วย นะ นะครับ ดูกันนะคะ เอาแบบนี้2กล่องครับได้ครับเอาไปลอง ให้ ให้ ตัว นะค เอ รับ ฟซีเลยค่ะมาสิค่ะร้านข้าวแกงค่ะที่วันนี้เขาขายข้าวแกงนะคะมาเทสมาชิมกันได้จ้ะ 2กล่องฝากนะ แกงถุงละ20 บาทนะคะ อร่อยมากเลยจ้ะแล้วร้านมาได้นะคะ ตอน40 มาลุ้นกันว่าเจ๊เมลจะขายได้ไหมวันนี้นะคะโอ้ ขอบคุณครับ ได้เป็นกำลังใจให้เจ๊เมลด้วยนะคะ อ้าวแผนกทอดวันนี้ที่ไหนค่ะวันนี้พี่น้องเราหน่อยค่ะ จ้า เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ได้เลยครับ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 ขอบคุณครับ ครับกล่องนึงนะครับก่อนจะจิบครับ70 บาทครับขอบคุณครับ
ครับ ไม่ได้ให้ฟังไม่ได้ ครับ ไม่เปิดเลยเมื่อวานแย่งเลยใช่ไหมอะไรไม่อะนะลูกว่าเท่าไหร่ลูก 30เป็น50ครับผม ขอบคุณครับ มันก็ไม่ได้จ้า อย่างละห่อ50 บาทอะไรขายได้ทุกอย่าง นะครับ เลยค่ะ พอแล้วน้องสต๊อกโน่โน่ ไอ้สเต็กทุกท่าน นะครับ เลยครับไอ้ทอดหมูทอดลาเลือกเอาเลือกเลยครับ20 30ลูกอ่า
ล้าง ขอบคุณครับ แล้วก่อนนะคะเอ้าได้ยังได้ข้าวหลามมาเพราะว่าจะบอกแก้วเสื่อนถ้าพอเป็นวันก่อนน้อยไม่เรียนไปนะไม่อยากกินดอกหอมดอกหอมมีบ้างไหมเห็นมีฟังต้องการไปด้านเห็นบ้างเปล่าไหมผมสั่งลูกกับลูกหน่อยมั้ยขอสัมภาษณ์นะครับคุณมีความรู้สึกยังไงครับพอเป็นก็ได้เล็กที่ถ่ายตั้งเป็นจอเลย อันนี้ ซื้อฝากกล้องนะครับ ช่องเจ๊แมววันกดติดตามให้หน่อยนะคะ เห็นไหมครับ ได้ทุกคนทักทาย FC หรือยังทักทายนะเราก็เดี๋ยวห้าบาท เดี๋ยวมาแบบ แล้วอย่า5 บาทนะลูกเอาไหมหนูไม่เอา20ลูกโอ้ยพอมาพอแน่ ต้องเอาหลามแน่นี่ที่พ่อเว้ย4 วันลูกให้อยู่4 วันเวลา5 วันอังคารเขาบอกหาไปหนักเมื่อวานอังคาร
ไก่โตลูก ใหญ่ๆเลยค่ะเล็กดีทุกคนไข่มุกจ๋าของแม่15 บาทลูกไม่สนใจมาได้นะไข่มุก โอ้ยตาย FC นวมินทร์109มาชิมได้นะคะไอ้เที่ยวกิน รับส่งถึงที่ ได้ค่ะ มิตรชิลีมัน ข้าวสวยเด็ก 2 อย่างนะลูกนะแป๊บนึงนะคะนะจัดให้นะลูกนะอันนี้ก่อนแล้วจะลูก ห
อยู่บ้านพี่นะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวให้แต่ว่าข่าวเดียวพวกเราทอดไฟแดงเลยข่าวเดียวเนาะได้เลย50เนาะเดี๋ยวเลยครับครับ มิสซิลีไม่ว้าวหมอนนะครับข้าวปลาแกะนะครับเท่าไหร่ครับจากกระป๋องครับ10 บาทครับครับแมวมีแบงค์20 อ่ะตอนนี้เขาบอกครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับของ30ครับ30 บาทครับอันไหนครับครับ
เลขบัญชีที่เท่าไหร่ลูก ธนาคารเกี่ยวกับ ได้ค่ะข้าวเหนียวไหมได้ค่ะอะไรคะข้าวเหนียวได้ค่ะ10 ค่ะบัญชีอะไรคะ ธนาคารเกี่ยวกับ ได้ค่ะ 20101059 591ครับ274เท่าไหร่คะบ้านอะไรนะคะครับ อะไรอะคะเป็นแดดเดียวค่ะเนื้อเป็นหมูค่ะลูกหมูอ๋ออันนี้กับอันนี้ได้ค่ะข้าวเหนียวไหมเท่าไหร่30ยังของขายก่อนอ๋ออะไรนะลูกข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว5 บาทข้าวเหนียว5 บาทเอาดำให้เทต้มนะคะดำให้เทต้มใหญ่ลูก ฮะ ของใหญ่ของใหญ่ครับเบอร์นี้ครับก่อนนะครับ160ครับครับตอน460ตอน460ครับขอบคุณครับตอนนี้นะครับ
ได้ครับได้ครับ30ครับขอบคุณครับครับ หมูแดงคอยลูกลูก ไข่ดาวทอดนะครับ30ครับ30ครับขอ10ครับขอบคุณครับไก่ซอสน่องโอเคได้ละข้าวปลาเค็มกับได้ครับผมก็ได้ครับได้ครับ100ตัวนี้ครับครับครับ100 1,400 300 1,400ครับขอบคุณครับได้ครับได้ครับ2 กล่อง เอาเป็นน้ำยำเหรอเอาเลยน้ำยำ2 อันก็หมดแล้วก็ซอสอีกอัน ครับครับครับ20ครับ เอาให้2 ต้มนะลูกได้ปลาเก็ต ครับ ปลาเก็ตสั่งเลยค่ะให้ปลาเก็ตให้ดาวต้มนี่แล้วลูกเพื่อจะไม่โรงแรมขยะไม่ยาวเตี้ย ให้ดาวไปลูกให้ดาวให้ดาวแล้วก็เอาปลาเก็ตต้มนี่ว่าเลยจ้าน้องเอาข้าวเหนียวมาลูกก่อนไม่เอาไม่เอา30 บาทจ้าไข่ต้มแดงค่ะ เอาที่ย่างมาทำนะ แล้วเอานั่งนะลูกข้าวเหนียวขาว1
ค่อยไปไหม พอก่อนพอแล้วข้าวไม่มี เอาไปเอาไปเลยเนี่ยวาย พอแล้วนะข้าวหมูทอดพอแล้วลูก อะไรเหรอ ข้าวไม่มีแล้ว เดี๋ยวมา เอายังละก็เอาเขาผมไม่หรอกนะ เดี๋ยวครับผม ครับไก่ค ยั รั ง บ ไม่ได้ 30ครับครับ อะไรนะเอาอันนี้2 ถุงข้าวปลาแกงนะเคยซื้อแล้วไม่ยาเคยซื้อแล้วแล้วก็เอาข้าวเหนียวห่อใส่ไหมเลือกเลยค่ะ ครับ ขอทอดจิ้มหน่อยค่ะ ซอสพริกไม่ต้องก็ได้ซอสไม่ต้องก็ได้ ข้าวเนี่ย5 บาท
เอฟซีพูดเล่นกับพี่เขานะคะกดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะที่รักพี่แมวมาเลยตั้งชื่อที่เมียวกว่านี้แคทพารวยอยู่วะ ตามเลยจ้า ขอบคุณครับเดี๋ยวมาเลย อันไหนคะไม่ผิดค่ะไม่ผิดค่ะอ่า ครับผู้ใส่หมู นะ อ๋อหมูย่างซุป เอาไหนคะเอาเลยค่ะโอ้พวกเราอย่างนี้เราก็ใส่แล้วก็อยากเอาใส่ไหนก็แต่ก็ใส่ดาวเอาแดดเดียวไหมแดดเดียวไหมเอาไปเล่นไหน คิดยาวไปไหมลูก ฮะ คิดยาวไปไหมโอเคไหม มีสอง เอาไปย่างย่างโอ้โหย่างเนี่ยไอเอฟซีเอาเบิ้งเอาไปเรียกเราว่าเราขายได้ยังไงมีอะไรบ้างเขาจะได้ดูเราที่เราย่างออกข้างนอกกับลูกย่างไปข้างนอกอ่ะ กา เอาย่างออกข้างนอกไหมทำไปไม่สิตักอันย่างออกไหมลูกย่างออกข้างนอก ได้ ยาย ยาย ถึงแล้วครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้เจ๊เมลด้วยนะคะ ขายของข้าวเหนียวไหมครับ ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว ใส่ร้านนะบอกพี่เขาช่วยบัญชีลูกมัน ธนาคารกรุงเทพครับ ค่ะ 20 60 591 274 80นะครับ นายเพชร ครับ ค่ะ